วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ายาความดันที่คนไข้ทานอยู่ค่ะอยู่ในกลุ่มไหนแล้วก็ยาความดันแต่ละกลุ่มค่ะอาจจะมีผลข้างเคียงอย่างไรบ้างเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าถึงยาความดันที่ผู้ป่วยทานอยู่นะคะว่ายาความดันที่เราทานกันอยู่อะค่ะอยู่ในกลุ่มยาความดันกลุ่มไหนนะคะซึ่งยาความดันแต่ละกลุ่มค่ะก็จะมีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะชื่อย่อๆของยากลุ่มนี้ก็คือยากลุ่มที่เรียกว่า ACEI ค่ะโดยยากลุ่มนี้ค่ะชื่อยาก็จะลงท้ายด้วยคำว่าพลิ้วนะคะเช่นแคปโตพลิ้วอินาลาพลิ้วลิซิโนพลิ้วนะคะยากลุ่มนี้ค่ะเป็นยาที่ลดความดันนะคะแล้วก็ในระยะยาวค่ะสามารถชะลอการเสื่อมของไตได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะยากลุ่มนี้นะคะอาจจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการไอได้นะคะอาการไอก็จะเป็นไอแห้งๆนะคะส่วนใหญ่เวลาผู้ป่วยทานยากลุ่มนี้ค่ะแล้วมาบอกหมอว่าไอหมอก็จะถามนะคะว่าเป็นไอแห้งหรือว่าไอมีเสมหะแล้วก็ไอเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเป็นไอมีเสมหะค่ะก็จะนึกถึงอย่างอื่นมากกว่านะคะเช่นช่วงนั้นอาจจะเป็นหวัดเป็นหลอดลมอักเสบนะคะรวมทั้งถ้าเกิดว่าผู้ป่วยไออยู่ก่อนหน้าที่จะรับยากลุ่มนี้นะคะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่ผลข้างเคียงของยากลุ่มนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะในระยะเวลาสั้นๆหรือว่าบางช่วงค่ะยากลุ่มนี้อาจจะทำให้มีค่าการทำงานของไตที่เปลี่ยนแปลงไปหรือทำให้มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงได้ค่ะกลุ่ม ARB นะคะโดยยากลุ่มนี้ค่ะชื่อตัวยานะคะก็จะเช่นลอซาแทนเออร์บิซาแทนวอลซาแทนแคนดิซาแทนนะคะตัวหลังสุดจะมีคำว่าแทนนะคะตัวนี้เป็นกลุ่มยาที่สามารถชะลอการเสื่อมของไตได้เช่นกันนะคะกลุ่มยาทั้งกลุ่มแรกแล้วก็กลุ่มนี้นะคะ ACEI และ ARB ค่ะเป็นกลุ่มยาที่ช่วยชะลอการเสื่อมของไตในระยะยาวได้นะคะถ้าใครอยากทราบรายละเอียดว่าช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้อย่างไรนะคะแล้วก็รวมทั้งตัวยาทั้งหมดมีอะไรบ้างนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะหมอเคยทำวิดีโอแยกเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะโดยยากลุ่ม ARB ค่ะประโยชน์ก็คือช่วยทั้งลดความดันแล้วก็ช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้ในระยะยาวนะคะผลข้างเคียงกลุ่มนี้จะไม่ได้ทำให้เกิดอาการไอนะคะแต่ว่ายังอาจจะมีผลในเรื่องการผิดปกติของค่าการทำงานของไตในบางช่วงหรือว่ามีโพแทสเซียมสูงได้ค่ะกลุ่มยาต่อไปก็คือกลุ่มยาขับปัสสาวะนะคะตัวยาก็อย่างเช่นไฮโดรคลอโรไทอาไซด์ฟูโรซิมายนะคะ2ตัวนี้จะเจอบ่อยนะคะไฮโดรคลอโรไทอาไซด์ก็จะส่วนใหญ่เป็นสีส้มๆนะคะบางทีคุณหมอก็จะสั่งให้ทานแค่เซน1/4 เม็ดหรือว่าทานแค่ครึ่งเม็ดอย่างนี้เป็นต้นนะคะฟูโรซิมายนะคะจะมียาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นยากลุ่มขับปัสสาวะเช่นกันนะคะอันนี้เจอไม่ได้บ่อยนะคะตัวยาก็อย่างเช่นอะมิโลไลด์ค่ะเนื่องจากยากลุ่มนี้นะคะลดความดันโดยออกฤทธิ์โดยการทำให้ปัสสาวะบ่อยค่ะดังนั้นสิ่งที่คนไข้อาจจะเกิดได้ก็คือร่างกายก็จะมีอาการขาดน้ำนะคะอาจจะมีเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติได้คนไข้อาจจะมีอาการเวียนหัวหรืออาการเพลียได้จากการที่มีเกลือแร่ผิดปกตินะคะหรือว่าอาจจะขับปัสสาวะมากเกินไปแล้วก็ทำให้ความดันโลหิตต่ำลงมากลุ่มยาต่อไปก็ใช้บ่อยอีกเช่นกันนะคะกลุ่มยานี้เป็นกลุ่มยาปิดกั้นการไหลของแคลเซียมเข้าสู่เซลล์นะคะโดยตัวยาที่ใช้กันบ่อยก็อย่างเช่นไนเฟดิปีนนะคะแอมโลไดปีนมานิดิปีนนะคะเลอคานิดิปีนค่ะก็จะลงท้ายด้วยไดปีนแบบนี้นะคะโดยยากลุ่มนี้ค่ะที่จริงแล้วผลข้างเคียงไม่ได้เยอะมากนะคะค่อนข้างปลอดภัยพอสมควรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดได้บ้างก็จะเป็นพวกใจสั่นนะคะอาจจะมีปวดศีรษะนะคะบางคนเป็นท้องผูกหรือว่าอาจจะมีอาการบวมได้นะคะโดยอาการบวมของตัวยาแต่ละตัวนะคะก็จะไม่เท่ากันค่ะลักษณะอาการบวมของยากลุ่มนี้ค่ะจะบวมคล้ายๆบวมไตเลยนะคะเป็นบวมเท้าเป็นบวมสองข้างนะคะจะเป็นบวมเท้าสองข้างบวมหน้าแข้งค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทานยาไปนะคะแล้วก็มีอาการบวมค่ะบางทีแยกไม่ได้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยมีอาการไตกำเริบหรือว่ามีอาการของหัวใจวายหัวใจกำเริบหรือว่าบางทีตรวจทั้งหมดแล้วปกติดีเป็นจากยาแค่เปลี่ยนยาเป็นยา
กลุ่มอื่นนะคะหรือว่าเป็นยากลุ่มเดียวกันแต่ว่าเป็นยาตัวอื่นอย่างนี้ก็อาจจะทำให้อาการดีขึ้นนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดทานยากลุ่มนี้ค่ะแล้วมีอาการบวมนะคะก็แนะนำปรึกษาคุณหมอค่ะกลุ่มต่อไปก็คือยากลุ่มที่ปิดกั้นเบต้านะคะกลุ่มนี้จะลงท้ายด้วย LOL ลอนะคะอะทีโนลอลโพรพาโนลอลนะคะเมโทโพลอลอย่างนี้เป็นต้นนะคะยากลุ่มนี้ค่ะนอกจากลดความดันนะคะก็จะลดอัตราการเต้นของหัวใจด้วยค่ะส่วนใหญ่ยากลุ่มนี้ก็จะแนะนำใช้บ่อยๆในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจนะคะเพื่อช่วยให้หัวใจทำงานน้อยลงนะคะนอกจากนี้ค่ะก็อาจจะมาใช้ในผู้ป่วยใจสั่นนะคะที่แบบหัวใจเต้นเร็วแล้วคนไข้ใจสั่นมากๆนะคะพอลดอัตราการเต้นของหัวใจลงก็ทำให้คนไข้มีอาการใจสั่นอาการเหนื่อยน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะคะโดยผลข้างเคียงของยากลุ่มนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะก็อย่างเช่นบางคนก็จะมีอาการเพลียนะคะหลังจากที่ได้รับยากลุ่มนี้ในช่วงต้นๆค่ะสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังก็คืออัตราการเต้นของหัวใจนะคะก็คือชีพจรค่ะโดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์บางทีเราจับชีพจรไม่เป็นใช่ไหมคะส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำว่าให้ดูตรงเวลาเราวัดความดันนะคะมันจะมีอยู่3ค่านะคะมีความดันตัวบนมีความดันตัวล่างนะคะตัวสุดท้ายคือชีพจรนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะเรามักจะไม่ให้ผู้ป่วยมีชีพจรน้อยกว่า60 ครั้งต่อนาทีนะคะยกเว้นในผู้ป่วยบางรายที่บางทีคุณหมอหัวใจหรือคุณหมอบางท่านนะคะอาจจะแนะนำให้คนไข้จำเป็นที่จะต้องควบคุมอัตราชีพจรให้น้อยกว่า60เช่นอาจจะ55อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้จะต้องถามคุณหมอเป็นรายๆไปแต่โดยทั่วไปก็คือถ้าน้อยกว่า60เนี่ยอาจจะต้องไปแจ้งคุณหมอแล้วว่าได้รับยากลุ่มนี้แล้วก็มีชีพจรเต้นช้าจำเป็นจะต้องปรับยาหรือไม่นะคะและอาจจะต้องระวังในผู้ป่วยที่เป็นหอบหืดแล้วก็ถุงลมโป่งพองได้เพราะว่ายากลุ่มนี้ก็อาจจะมีผลทำให้มีเรื่องของอาการหอบหืดหรือว่าถุงลมโป่งพองที่กำเริบได้ง่ายกว่าปกติค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านมีโรคหอบหืดหรือว่ามีถุงลมโป่งพองค่ะแล้วคุณหมอจะสั่งยากลุ่มนี้ค่ะก็แนะนำให้แจ้งคุณหมอด้วยนะคะว่าท่านมีโรคปอดร่วมด้วยค่ะกลุ่มต่อไปก็คือยาความดันกลุ่มที่ปิดกั้นแอลฟานะคะกลุ่มยากลุ่มนี้ก็อย่างเช่นพลาโซซินนะคะดอกซาโซซินค่ะกลุ่มนี้จะลงท้ายด้วยโซซินนะคะโดยยากลุ่มนี้นะคะประโยชน์ก็คือช่วยลดความดันนะคะผลข้างเคียงที่จะต้องระวังนะคะคือยาความดันกลุ่มนี้ค่ะจะทำให้คนไข้บางคนจะมีการเวียนหัวเวลาเปลี่ยนท่านะคะดังนั้นต้องคอยสังเกตตัวเองค่ะเช่นส่วนใหญ่จะเป็นเปลี่ยนจากท่านั่งหรือนอนนะคะมาเป็นท่ายืนทันทีนะคะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนปุ๊บปั๊บแล้วมีอาการเวียนหัวมีอาการหน้ามืดอะค่ะขั้นแรกก็คือค่อยๆเปลี่ยนท่านะคะบางทีระบบประสาทอัตโนมัติของเราอะค่ะยังปรับตัวไม่ทันนะคะพอเปลี่ยนท่าปุ๊บความดันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแป๊บหนึ่งนะคะถ้าร่างกายปรับตัวไม่ทันเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันแป๊บหนึ่งอะค่ะอาจจะมีอาการเวียนหัวได้ถ้ามีอาการเช่นนี้หรือยิ่งมีอาการเช่นนี้บ่อยๆนะคะเวลาไปหาคุณหมอค่ะควรจะแจ้งคุณหมอด้วยนะคะว่าถ้ามีอาการเช่นนี้นะคะบางทีคุณหมอจะต้องเปลี่ยนกลุ่มยาให้นะคะผลข้างเคียงอื่นที่อาจจะพบได้ก็เป็นพวกมีปวดศีรษะมีใจสั่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะกลุ่มยาต่อไปก็คือกลุ่มยาขยายเส้นเลือดแดงนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มยาที่ใช้บ่อยพอสมควรนะคะยาไฮดราลาซีนค่ะก็มีความปลอดภัยกับผู้ป่วยไตพอสมควรเลยนะคะช่วยขยายเส้นเลือดนะคะก็เลยทำให้มีความดันโลหิตที่ลดลงนะคะผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยที่ใช้ยากลุ่มนี้ก็อย่างเช่นอาจจะมีหน้าแดงนะคะมีใจสั่นมีปวดหัวเป็นต้นนะคะและนี่ก็เป็นยาความดันหลายๆกลุ่มนะคะแล้วก็ผลข้างเคียงของยาความดันที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยได้นะคะอย่างไรก็ตามหมอยังแนะนำเช่นเดิมนะคะการที่ท่านจะเริ่มยาหรือไม่เริ่มยาอันนี้ควรจะอยู่ในคำแนะนำควรจะอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะรวมทั้งถ้าเกิดว่าท่านดูวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ดูว่าเราทานยากลุ่มนี้อยู่นะคะแล้วก็จะมีผลข้างเคียงตามที่หมอเล่าไปวิดีโอนี้หรือเปล่านะคะไม่แนะนำปรับยาเองนะคะควรจะไปเล่าให้คุณหมอที่ดูแลฟังก่อนนะคะว่าท่านทานยากลุ่มนี้อยู่มีผลข้างเคียงแบบนี้นะคุณหมอจะแนะนำปรับยาหรือว่าจะเปลี่ยนยาหรือว่าจะอย่างไรนะคะ
ท่านใดที่ดูวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ยังยาที่เราทานอยู่มันจะใช่ยากลุ่มนี้หรือเปล่าสามารถไปดูได้นะคะบางท่านอาจจะยังดูชื่อยาไม่ค่อยชำนาญนะคะหมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าเวลายาที่หมอเล่าให้ฟังค่ะเป็นชื่อภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะท่านจะพลิกแผงยาดูท่านจะพลิกซองยาดูยังไงถึงจะรู้ว่าวันนี้หมอคุยถึงเรื่องยาหมอหมายถึงยาตัวไหนได้วันนี้หมอหมายถึงยาตัวไหนนะคะก็สามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมค่ะสามารถไปดูเพิ่มเติมใน playlist ได้นะคะหมอจัดทำความรู้แยกหมวดหมู่แต่ละผู้ป่วยแต่ละท่านไว้แล้วนะคะและสำหรับท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ